ยฝนตกครับเป๊ะเลยดูรถใหม่อีกวันนะครับทางโน้นสูบน้ำนะครับผมอันหนึ่งทางโน้นไอโดรแม็กนะครับก็อ่านยังไงไม่รู้นี่โดรแม็กหรือเปล่าป้ายแดงครับสัญชาติตุรกีเพื่อนโคนเลยโชเฟอร์เป็นคนสีเกตนะครับผมสอบถามที่เขาเมื่อวานเองเสียงเครื่องสูบน้ำซิ่งนะครับคันหนึ่งเดือนหนึ่งฝนตกปล่อยๆครับผมไม่โบกล็อกน้ำเนี่ยไม่โบกล็อกน้ำเนี่ยยังไงก็ไม่ออกหรอกโอ้ยแม่เก่งมะขามมีลุ้นติดลมจมนะครับดูลักษณะหน้างานแล้ว
ยลืมเอาพริกเกลือไหมครับมีมะขามด้วยเนี่ยเอาพริกเกลือมาแหลมเลยนะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยแรงมากครับเราจะบดระบายน้ำออกก่อนนะครับเนี่ยเพื่อสูบน้ำออกผมที่นะครับทำหมู่บ้านจัดสรรอะไรประมาณนั้นนะครับโอ้ยฝนตกยังมีนกเอี้ยงมาหากินอยู่เข้าบ้านเลยมาโน่นแล้วตกใจหมด นึกว่าใครโอเคครับเราจะมากบเครื่องสูบน้ำนะครับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม